ผู้พิทักษ์ทางทะเลได้ช่วยเหลือแมวน้ำทารกที่ได้รับบาดเจ็บและในอีก1 ปีต่อมาแมวน้ำจะผู้ช่วยชีวิตของมันได้ในแวบแรกซึ่งหางของมันได้รับบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้โดยชายคนนั้นตัดสินใจนำไปที่ศูนย์ช่วยเหลือเพื่อทำการรักษาซึ่งแพทย์รักษาอาการบาดเจ็บของแมวน้ำทารกและจากนั้นเขาก็นำมันกลับไปบ้านเพื่อดูแลมันโดยชายคนนั้นเตรียมปลาตัวเล็กๆใส่ไว้ในเครื่องบดเนื้อและบดให้ละเอียดเพื่อให้แมวน้ำกินและย่อยได้ง่ายขึ้นซึ่งหลังจากรับประทานอาหารแมวน้ำร่างเล็กก็เริ่มสำรวจสภาพแวดล้อมใหม่โดยเมื่อมันเห็นชายคนนั้นมันก็ขึ้นไปทักทายเขาทันทีและ1 เดือนต่อมาแมวน้ำทารกก็ค่อยๆหายดีซึ่งเมื่อถึงเวลาที่จะปล่อยมันกลับมหาสมุทรแมวน้ำตัวเล็กๆน้อยๆลังเลที่จะออกไปและในที่สุดมันก็ค่อยๆกลับสู่ทะเลโดย3 ปีต่อมาพวกเขาพบกันอีกครั้งในพื้นที่เดียวกันซึ่งแมวน้ำจำผู้ช่วยชีวิตของมันได้ในแวบแรกและเข้ากอดเขาอย่างแน่นและไม่เต็มใจที่จะปล่อยฉันหวังว่าครั้งหน้าปลาฉลามจะจำคุณได้